ครับอย่างที่บอกไปเลยครับว่าในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นและกำลังกลายเป็นประเด็นที่สังคมนักลงทุนรวมถึงกลต.เองกำลังถามไปยังทางด้าน CP Extra ในประเด็นที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการไปลงทุนในอีกหนึ่งธุรกิจที่ตอนแรกเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นการไปแตกลายในเรื่องของด้านอสังหาริมทรัพย์แต่ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยทาง CP Extra เนี่ยก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมว่าการลงทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในธุรกิจที่ยังมีความชำนาญอยู่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ยังมีประเด็นที่หลายคนก็อยากจะเคลียร์ให้ชัดๆวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับผู้บริหารนะครับของทางด้านในกลุ่มของ CP Extra นะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับทางด้านคุณสมพงษ์รุ่นนิรัติสัยนะครับประธานเจ้าที่บริหารธุรกิจโลตัสตอนนี้อยู่ในรายการแล้วนะครับคุณสมพงษ์สวัสดีครับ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 ผมนะฮะก็อย่างที่คุณสมพงษ์ก็คงจะได้ข่าวสารมาตลอดในช่วงตั้งแต่เอาง่ายๆคือตั้งแต่วันจันทร์ละที่ผ่านมาเรื่องของรายการตรงนี้นะครับเอาเบื้องต้นก่อนเลยนะครับว่าการลงทุนของทาง CP Extra ที่แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เรื่องของการมีการจัดตั้งบริษัทลูกขึ้นมาก็ชื่อว่าตัวของ Extra Growth Plus จำกัดและก็ Extra Growth Plus เองก็ไปลงทุนในบริษัทที่ชื่อว่า Habitat at the Forestier นะครับซึ่งก็แน่นอนแล้วครับหลายคนก็มองว่าพอเห็นคำว่า Forestier หลายคนก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเข้าไปเอาง่ายๆคือหลายคนตั้งคำถามนะต้องขออนุญาตคุณสมพงษ์ว่าตั้งคำถามForestier เนี่ยก็เป็นกลุ่มเดียวกับในเครือของกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ของทาง CP Extra ด้วยตรงนี้เนี่ยขอเป็นคำอธิบายนิดนึงว่าตรงนี้จะในแง่ของการลงทุนใน Happy Ad ตรงนี้เนี่ยมันลงทุนอะไรประเภทไหนอย่างไรครับครับคือผมต้องใช้เวลาอธิบายนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดเยอะมากว่า CP Extra เนี่ยเข้าไปลงทุนใน Forestier คราวนี้คำจากความ Forestier เนี่ยมันใหญ่มากจริงๆ Forestier เนี่ยเป็นโครงการที่มีบ้านอยู่อาศัยคอนโดโรงพยาบาลนะฮะศูนย์การค้านะฮะรวมกันออกมาเนี่ยก็คือโครงการ Forestier ซึ่งในโครงการ Forestier เนี่ยด้านหน้าของโครงการนะฮะจะมีศูนย์การค้าอยู่ศูนย์การค้านี้เนี่ยเรียกว่า Habitat นะฮะซึ่งการเข้าไปลงทุนของ CP Extra ครั้งนี้เนี่ยคือเราลงทุนนะครับเพื่อให้ได้มาไอตัว Habitat ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าบอกว่าโครงทั้งหมดเนี่ยเราตัดส่วนทั้งหมดเนี่ยโครงการที่เหลือทั้งหมดไม่เกี่ยวนะเราลงทุนเนี่ยในส่วนของศูนย์การค้าซึ่งศูนย์การค้าตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามองเนี่ยก็คือเราเนี่ยได้มาซึ่งสินทรัพย์ก็คือที่ดินของบริเวณนั้นอาคารสิ่งปลูกสร้างนะครับและเอามาพัฒนาต่อเอามาพัฒนาเป็นอะไรความตั้งใจของแอ็กซ่าเนี่ยก็คือเอามาต่อยอดธุรกิจตามยุทธศาสตร์เรามียุทธศาสตร์ในการทำศูนย์กลางชุมชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า Habitat เนี่ยเป็นนะฮะเขาเรียกฮะจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ในการทำศูนย์กลางชุมชนของเรานั่นคือเหตุผลที่เราเข้าไปลงทุนเราไม่ได้ไปลงทุนในโครงการ Forestier นะฮะซึ่งอันนี้ยังเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนคราวนี้วิธีการลงทุนของเราเนี่ยถึงเมื่อกี้มีการคุณสุรชัยพูดถึงนะครับก็คือเราใช้วิธีการตั้ง holding company นะซึ่งเรียกว่าบริษัทExtra Growth Plus นะครับ Extra Growth Plus เนี่ยก็เข้าไปถือหุ้น 100% ใน Habitat ซึ่งคำว่า Habitat ในที่นี้เนี่ยก็คือหมายถึงสินทรัพย์ตรงบริเวณนั้นทั้งหมดซึ่งคราฟออกมาจากภาพใหญ่ของ Forestier ทั้งหมดไม่มีความเกี่ยวโยงกันก็คือง่ายๆคือมันก็คือถ้าเป็นจักรวาลของ Forestier เนี่ยมันมีทั้งที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยแต่ของเราไปส่วนด้านหน้าที่เป็นศูนย์การค้าหรือว่าค้าปลีกที่เราถนัดมาแต่ต้นอันนี้ประมาณนั้นนะครับใช่ครับคืออย่างนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราก็บอกว่า Habitat ไม่เกี่ยวข้องกับ Forestier ไม่ได้เพราะจริงๆเนี่ย Habitat มันก็คือส่วนหนึ่งของการพัฒนาทั้งหมดแต่เราไม่ได้ไปลงทุนบอกว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทั้งก้อนนั้นแต่ว่าเราเนี่ยลงทุนในสิ่งที่เราถนัดแล้วก็กับยุทธศาสตร์ก็คือไอ้ตรงศูนย์การค้านี่แหละนะคราวนี้ผมต้องพูดต่อว่าก็มีคนข้อสงสัยว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นอสังหาริมทรัพย์แบบผสมผสานเป็น Mixed Use ใช่เพราะบังเอิญว่าไอ้ตึกเนี้ยมันมีออฟฟิศ10 ชั้นอยู่ด้วยใช่ครับคือแต่ว่ามันอยู่ในตึกหลังเดียวกันนะมันไม่ได้อยู่ในตึกเอกชนเพราะนั้นเนี่ยวิธีที่จะไปตัดมันออกมาเนี่ยก็จะค่อนข้างยากเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเราก็คือเวลาที่เรา
ได้ที่ลงทุนตรงนี้ไปเนี่ย ครับ ก็คือได้ออฟฟิศ ครับ ตรงนี้มาด้วย อืม นะครับ ครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะหลายท่านก็อาจจะดีว่าไม่ใช่แอเรียที่แอคซ่าเนี่ยเชี่ยวชาญ เคยทำด้วย ก็ต้องยอมรับ อ่า ต้องยอมรับ ครับ แต่เราก็คิดอยู่นะครับว่าเราจะต้องหาคนเนี่ยมาช่วยเราทำอยู่แล้ว อืม นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ครับ มันเป็นส่วนน้อยของส่วนใหญ่อะ อืม คือจริงๆเนี่ยที่นี่เนี่ยเราตั้งใจมีโลตัส ตกใจมีโลตัส ซึ่งมีโลตัสขนาดใหญ่เป็นโมเดลใหม่ อืม เราตั้งใจจะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางชุมชน ครับ นะซึ่งคือรายได้หลัก ครับ ออฟฟิศเราไม่ได้จัดการเองหรอก อืม แต่ออฟฟิศเนี่ย ครับ จริง ๆ แล้วอะผมคิดว่ามันจะช่วยเสริม อือหือ เพราะว่าทราฟฟิกของวันธรรมดา อืม นะของห้างลูกแห้ให้ที่ ครับ ดีแย่หมด ครับ การที่มีออฟฟิศเนี่ยมันจะได้ทราฟฟิกวันธรรมดามาช่วย อ่าก็ ซึ่ง ค มัน ลง จะเป็น ช้อป ส่ ปิ้ ว ง นเสริมถูกครับส่วนเสริมเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าจุดยุทธศาสตร์ของการลงทุนในตรงบริเวณที่เราเรียกว่า Habitat เนี่ยซึ่งต่อไปผมจะไม่อาจจะไม่ได้เรียกว่า Habitat นะ ครับ อันนี้ชื่อโครงการเดิมนะอาจจะเลยบอกว่าเฮ้ยมันคือโลตัสมอบางนา อ่า โลตัส เป็น มองมา ใช่เป็นศูนย์การชุมชนของบริเวณนั้น ครับ อ่า ครับ ครับ ผมขอถามต่อนิดนึงครับแฮปปี้แท็กเนี่ยคือมีทั้งหมด3ตึกถูกใช่ไหมฮะ ใช่ครับผม 3ตึกที่ว่าเนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นโลตัสมอลล์บางนาทั้งหมด ใช่ถูกต้องครับ ก็จะมีในส่วนของศูนย์ค้าอยู่ในทั้ง3ตึก ใช่ครับทั้ง3ตึกเนี่ยจริงๆมันเป็นตึกที่ต่อเนื่องกันนะ อ๋อ มันเดินถึงกันหมดแหละมัน อ่า ถูกดีไซน์ให้เป็น3ตึก ครับ แล้วข้างล่างเนี่ยเขาบอกประมาณสักอย่างตึกหน้าเนี่ย ครับ 6-7 ชั้นเนี่ยเป็นศูนย์การค้าเลย ครับ ซึ่งก็จะมีร้านค้านะครับมี ครับ พวกฟิตเนสมีอะไรต่างๆที่ตอบโจทย์ชุมชน ครับ ตรงตึกกลางเนี่ย ครับ ก็จะเป็นโลตัส ครับ นะรวมกับพวกร้านอาหารนะครับข้างบนก็จะมีเอนเตอร์เทนเมนต์เซ็นเตอร์แล้วก็เชื่อมโยงกับออฟฟิศที่อยู่ข้างบน ตึกสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าทาวน์เซ็นเตอร์ก็คือเป็นอะไรที่เราจัดอีเวนต์ ครับ มีศูนย์เรื่องอีเวนต์เรื่องอะไรด้วย ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันตอบโจทย์นะครับ ว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ที่จริงๆเนี่ยแอคซ่าพูดตลอด อืม ครับ ว่าเราอยากจะพัฒนาร้านของเราอะให้เป็นศูนย์กลางชุมชน อืม แล้วเราพอมองจุดตรงเนี้ยเราก็บอกว่าโอ้โหมันตอบโจทย์มาก อืม ต้องบอกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นความฝันเลยนะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ ครับ ที่เราต้องการปรับโลตัสทุกที่ให้เป็นคล้ายๆแบบเนี้ย ครับ นะครับครับ งั้นผมขอถามต่อนิดนึงครับว่าหลายคนเองก็ตั้งคำถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง CP Extra เนี่ยหรือว่าโลตัสเองเนี่ยมีแผนมาแล้วหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งมาเจอเพิ่งมาคิดกันใน ครับ เวลาอันใกล้นี้ฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเช่าที่นะ อืม ใน Habitat เนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ตอนเขาเริ่ม ครับ สร้างนะพอเขาเริ่มสร้างเนี่ยโลตัสก็มองว่าเนี่ยเป็นทำเลที่ดีเป็นจุดยุทธศาสตร์เราอยากจะอยู่กับเขา ครับ เราก็มีการเช่าพื้นที่ 4,000 ตารางเมตรเนี่ย อืม อยู่ในโครงการนี้อยู่แล้ว อ๋อ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราผูกพันอยู่กับโครงการนี้มาตั้งแต่ต้น อ๋อ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเข้ามานะ ไม่ใช่ แต่ เพิ่งคิด ความฝันลึกๆเนี่ยเรา ครั ก็ บ บอกว่าจริงๆ ถ้าเราอยากได้ร้านใหญ่กว่านั้นอ่ะ 4,000 มันดูเล็กไป ครับ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีโอกาส ครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อมีโอกาสมาเนี่ยเราก็เลยพิจารณาว่าเราควรจะเข้าไปลงทุนแล้วเราก็เชื่อว่ามันต่อยอด ครับ ได้ นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือดีลนี้ทางโครงการเขาก็เสนอมาทาง ใช่ เวี ครั ย บ ดนาใช่ไหมฮะ ใช่ครับถูกต้อง นะครับครับอันนี้ก็เห็นชัดแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันอาจจะผมขออนุญาตถามคุณสมพงศ์นะครับเนื่องจากว่ามันถูกตั้งคำถามจากหลายฝ่ายนักลงทุนทั้งคนทั่วไปด้วยนะครับว่าเนื่องจากว่าผู้ที่เอาง่ายๆคือเจ้าของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดทั้งฟอเรนเทียที่เป็นตัวใหญ่ภาพใหญ่กับตัวของ CPX เนี่ยฮะ ครับ หรือแม้แต่ CPO เองที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ CPX เนี่ยก็คือกลุ่มเดียวกันเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเข้าข่ายเรื่องของรายการเกี่ยวโยงอะไรอย่างไรหรือไม่เนี่ยคุณสมพงษ์อธิบายตรงนี้นิดนึงครับ ฮะคือถ้าเราอิงเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่ากรตนะแล้วก็ตลาดเนี่ยมีเกณฑ์ชัดเจนอยู่แล้ว นะว่า ครับ ว่าแบบไหนเนี่ย อือฮึ ถือว่าเป็นรายการเกี่ยวโยงหรือไม่ ครับ นะฮะคือผมอาจจะพูดในมุมมองของฝ่ายบริหาร ครับ คือผมต้องเรียนอย่างนี้เนี่ยการเข้าไปในลงทุนในโครงการเนี้ยเราถือเป็นการดำเนินธุรกิจตามปกติของเราเลย เพราะทุกวันเนี่ย ครับ นะฮะผมดูแลฝ่ายอสังหาริมทรัพย์ด้วยเนี่ยผมก็ต้องซื้อที่ อืม ผมต้องดูการลงทุน ครั นะ บ มันก็มีกระบวนการเนี่ยที่จะต้องหาที่หาอะไรลงทุน เป็นเจ้าของเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแล้ว ครับ เป็นวิถีปกตินะของการดำเนินธุรกิจเนี่ยของแอคซ่าที่ต้องทำอยู่แล้วนะปีหนึ่งเนี่ยเราเปิดสโตร์ปีแล้ว ครับ เปิดร้าน 10-20 แห่ง ครับ นะฮะ อืม ถ้าไม่นั้นเนี่ยกระบวนการตรงเนี้ยมันก็จะถูกนำเมื่อมีโอกาสมานะผมก็มีหน้าที่นำเรื่องเนี้ย ครับ เข้าไปพิจารณาตามขั้นตอน นะฮะ ครับ ถามว่ารายการนี้ใหญ่ไหมนะฮะใหญ่ไหม
ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบนะครับมูลค่าของการลงทุนกับสินทรัพย์สุทธิของเราเนี่ย ครับ มันอยู่ที่ 1.5% อืม นะครับแน่นอนที่สุดก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าไอ้โครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ยอาจจะดูเหมือนมันเชื่อมโยงแต่จริงๆแล้วเนี่ย ครับ จุดสำคัญของการพิจารณาเรื่องของรายการเกี่ยวโยงเนี่ยมันอยู่ที่ธุรกรรมด้วย แล้วว่าและสามารถที่จะเป็นเรื่องผิดปกติไหมที่ทำและที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าเจตนารมณ์ ครับ เจตนารมณ์เนี่ยเราอะต้องการทำธุรกรรมอำพรางหรือเปล่า อืม แต่ผมบอกว่าไม่เลยนะฮะกระบวนการเนี่ยและตรวจสอบได้นะครับ อืม ถูกต้องตามกระบวนการเนี่ย ครับ ของการพิจารณาการลงทุนเนี่ยทั้งหมด ครับ ตั้งแต่การเข้าไปทำ due diligence อ่า นะครับ due diligence เนี่ยครบถ้วน การจ้างนะครับผู้ประเมิน3เจ้านะครับเข้ามาประเมินทรัพย์สิน ครับ ซึ่งก็ใช้วิธีการแบบสากล อืม นะครับกระบวนการตรวจสอบว่า property ทั้งหมดนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไหม ครับ นะครับ กระบวนการขออนุมัตินะครับผ่านคณะกรรมการบริหาร แล้วก็คณะกรรมการบริษัท คือขั้นตอนทั้งหมดนี้เนี่ยถูกดำเนินตามขั้นตอนนะถูกต้องนะครับ ครับ และการจัดตั้ง holding company เนี่ยก็เป็นวิธีปกติ ซึ่งเราใช้ในวิธีการลงทุนหลาย ๆ แบบที่เกิดขึ้นได้ ครับ คือบางที่มันก็เป็น JV บางที่ก็เป็น holding บางที่ก็ซื้อเอง ครับ ถูกไหมฮะมันเป็นวิธีการของบริษัทในการเข้าไปลงทุนเพื่อสร้างความยืดหยุ่นนะสร้างความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออันนี้เนี่ยก็ผมเองเนี่ยนะฮะในแง่ของคนที่ทำงานแล้วก็เป็นผู้ที่ส่วนหนึ่งในการผลักดันให้โครงการนี้เข้าไปอยู่ในกระบวนการด้วยเนี่ยก็น้อมรับฟีดแบ็กนะครับ ครับ นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องอิงกลับไปที่เกณฑ์ของกลตนะครับแล้วก็เกณฑ์ของตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ซึ่งก็อยู่ในกระบวนการที่จะต้องมาพูดคุยแล้วก็พิสูจน์กัน แต่ผมย้ำนิดหนึ่งนะฮะอันที่หนึ่งไอเนี่ยมันไม่ใช่รายการปกติผิดปกติที่เราไม่เคยทำแล้วอยู่ดีๆอยากจะ ครับ ทำโผล่ขึ้นมา แต่ว่ามันเป็นกระบวนการพิจารณาการลงทุนที่เกิดขึ้นเป็นปกติวิสัยของการทำธุรกิจค้าปลีกค้าส่ง ครับ การเข้าไปในทำเลนี้พิจารณาจากเงื่อนไขของการลงทุนเป็นหลัก ครับ เราเชื่อว่าทำเลถูกต้องตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ อืม นะครับอันที่สามผลตอบแทนของการลงทุน ครับ อยู่ในเรนจ์ซึ่งปกติเราพิจารณาอยู่แล้วนะฮะตามเฮอร์เดลของบริษัทอยู่แล้ว และสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราคำนึงถึงผลตอบแทนของบริษัท ครับ และผู้ถือหุ้น โดยเฉพาะยิ่งรายย่อยเป็นหลัก ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหลักเกณฑ์หลักการในการพิจารณานะแล้วก็ผมก็ต้องบอกว่าผมยังย้ำเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังเชื่อว่าเป็นการลงทุนที่ถูกต้อง ครับ ครับ นะเป็นการลงทุนที่ต้องเป็นการลงทุนตามยุทธศาสตร์ นะครับ ครับมีอีกสักเรื่องหนึ่งที่อาจจะถูกตั้งคำถามนะฮะอันนี้ผม ครับ ขออนุญาตถามอีกสักเรื่องหนึ่ง ครับ ก็คือว่าโอเคแหละมันเป็นจังหวะจากโครงพอดิบพอดีว่าโครงการที่เป็นฟอร์เรนเทียที่ภาพใหญ่ของเขาเนี่ย อืม โอเคละหลายคนก็ตามข่าวสารที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะกำลังจะมีปัญหา แล้วก็กลายเป็นว่าที่เราเข้าไปเนี่ยมันเป็นการเข้าไปเขาเรียกว่าไปช่วยเหลือไปอบอุ้มหรือเปล่าตัวนี้เนี่ยในแง่ของคุณสมพงษ์ชี้แจงตรงนี้อย่างนิดนึงครับ ผมคงคอมเมนต์แทนดีฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะครับ ครับ คือโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองจากภาพของ CP Extra นะค ครั รับบ ผมแน่นอนที่สุดคือวิธีการบริหารจัดการของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ผมก็ต้องยืนยันนะว่า วิธีการมองจากฝั่งของมุมของ Extra เนี่ย ครับ เราไม่ได้บอกว่าเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้ง ครับ บอกว่าเนี่ยท่านต้องไปช่วยเรื่องสภาพคล่องเป็นตัวตั้งแล้วก็มาทำแต่เราเริ่มจากการพิจารณาการลงทุน นะแล้วก็ไล่ไปว่าจริงๆอะมันลงทุนไหมผมเรียนตรงๆนะครับ ถึงแม้ว่าที่นี้ไม่ใช่ของ MQDC เราก็พิจารณา คือไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันเป็นของ MQ เราถึงต้องพิจารณา ครับ แต่ผมว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะดูมันไม่ค่อยเป็นธรรมนะสำหรับบริษัทนิดนึงว่าเราเชื่อมโยงอะไรเนี่ยที่เป็นเรื่องที่พูดคุยกันในสังคมเนี่ย ครับ แล้วเข้ามากลายเป็นว่ามาทำให้มันบิดเบือนข้อเท็จจริงที่เราทำจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะถือโอกาสนี้ที่แจ้งให้ทราบนะครับว่า intention ของเราเนี่ย ครับ ก็คือการพิจารณาลงทุนจริง ครับ ๆ และมันอยู่เบื้องหลังของการตัดสินใจครั้งนี้ ครับ ครับ ตอนพิจารณากันเราได้มีการวิเคราะห์กันถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในที่เกิดขึ้นตอนคณะขนาดนี้บ้างไหมฮะ คือเรื่องอย่างนี้เรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เรา ลงทุน เราทำลงทุนนะ อ่า คือถามว่าเม็ดเงินมันใหญ่ไหม8,000 ล้าน 8,000 กว่าล้านกว่าจะสร้าง 15,000 ล้านเยอะ เยอะมัน ใช่ ก็ ครับ มีความเสี่ยงแหละ ครับ ในการลงทุนแหละ แต่เราไม่ได้มองว่ามันจะมีผลกระทบว่ากับราคาหุ้นหรืออะไรอย่างนี้นะ คือถ้าพูดตรงๆเนี่ยจริงๆนักวิเคราะห์หลายท่านก็พูด ว่าถ้าเราไปดูในปัจจัยพื้นฐานเนี่ย
แล้วมันมีผลกระทบต่อ profit ครับ ของปีหน้านะ อืม 2-3% อืม คืออาจจะเกิดจากดอกเบี้ยที่บริษัทเนี่ยต้องไปกู้เงินมาเพิ่มขึ้น ครับ ในช่วงแรกก่อน ครับ ที่มีรายได้ แต่โครงการนี้เนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนคือเริ่มเป็นบวกในเรื่องในเงินสดเนี่ยตั้งแต่ปีที่ 2 ของการดำเนินงาน อืม ครับ ก็คือเราตั้งใจจะเปิดปี 26 นะ ครับ นะฮะ ครับ ปี 26 เนี่ยพอเปิดปุ๊บมันจะเริ่มมีเม็ดเงินไหลเข้าแล้วนะ มันจะเป็นบวกนะ อืมก็ปี อ๋อ 69 และปี 27 เนี่ยกำไร อืมอืม อันนี้คือสิ่งที่เราวิเคราะห์ไว้ในแผนการลงทุน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จริงๆแล้ว ตอนแรกเราเชื่อว่าเวลาตอนที่เราบอกพูดนักลงทุนไปเนี่ย อ่า ครับ เราเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไป อือฮึ เราเชื่อว่าเรื่องนี้มันต่อยอดธุรกิจ อืม เราเชื่อว่าเรื่องนี้มันตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ ครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ครับ ตอนนี้มันก็มีการบิดเบือนเนาะ อือฮึ ไปต่อกับเรื่องอื่น ๆด้วย อืม นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอโทษนะฮะนักลงทุนผมถือโอกาสนี้ขอโทษนักลงทุนด้วย ครับ นะครับที่ทำให้เหตุการณ์ต่างๆราวนี้ อืม เกิดขึ้น อืม แต่ก็ต้องเรียนนักลงทุนทุกท่านนะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนา ครับ เจตนาของการทำงานครั้งนี้เนี่ย ครับ อยู่ที่ยุทธศาสตร์และการลงทุนล้วน อืม นะครับ อืม เพราะฉะนั้นกลับมาตรงอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราไปที่โครงการโ o ตัสที่ว่าเนี่ยฮะ อืม ก็คือที่เราจะเปลี่ยนจาก Habitat มาเป็นโ o ตัสมอของเราตรงนี้นะฮะ ครับ เอาว่าเบื้องต้นเนี่ยหลายคนรู้จักโ o ตัสเป็นอย่างนี้ผมว่าทุกคนอ่ะเอาง่ายๆคือโตขึ้นมาก็รู้จักโ o ตัสแล้ว ๆครับ ก็หลายคนก็รู้จักโ o ตัสในมุมของดิจิทัลสโตร์ ครับ ก็คือเป็นห้างระดับที่พ่อค้าแม่ค้าไปซื้อของมาแล้วไปขายต่อพวก อืม ร้านค้าย่อย หรือคนที่ต้องการของถูกๆได้ส่วนลดเยอะๆอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกอยู่ในทาร์เก็ตที่เป็นประมาณว่าเป็นดิจิทัลสโตร์มาโดยตลอด ใช่ครับ การที่มาเป็นโ o ตัสมอลบางนาเนี่ยซึ่งแน่นอนในย่านนั้นเนี่ยซึ่งด้านหลังมันเป็นโครงการระดับหรูเลย ด้านหน้าเป็นโ o ตัสมันจะอัปเกรดขึ้นเป็นโ o ตัสพรีเมียมอย่างไรฮะ คือผมย้ำกลับไปที่จุดยุทธศาสตร์ครับ ยุทธศาสตร์ของโลตัสละกันคือเราเนี่ยต้องการเป็นศูนย์กลางชุมชนคำว่าเป็นศูนย์กลางชุมชนเนี่ยแปลว่ามันต้องเหมาะกับชุมชนนั้น อืม ๆแปลว่าถ้าเราอยู่ในชุมชนที่คนมีกำลังซื้อน้อยเราก็ต้องดีไซน์ร้านเราให้เหมาะกับเขา อืม ถ้าเราอยู่ในชุมชนที่เป็นผู้มีกำลังซื้อสูง ครับ ก็ต้องดีไซน์ให้เหมาะกับ ครับ เรานะฮะคือผมว่าจากยุทธศาสตร์ตรงบางนาเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าโลตัสเนี่ยต้องดีไซน์บริเวณนี้ให้เหมาะกับคนที่อยู่ในชุมชนนั้น แต่อย่างนี้ให้อย่าไปมองนะครับว่าลูกค้าเราคือคน2,000 หลังที่อยู่ข้างหลังนะ 2,000 หลังเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเอง ครับ แต่จริงๆเนี่ยเราเล็งลูกค้า1 ล้านคนที่อยู่บริเวณรอบๆบางนา อืม เป็นตัวหลักมากกว่า ว่าเราจะตอบโจทย์คนที่อยู่ตรงนั้นได้อย่างไร แน่นอนที่สุดตรงนั้นเนี่ยอยู่ข้างๆเราก็ต้องบริการให้เขาดีเถอะใช่ไหมคนบนออฟฟิศไอ้คำว่าการเป็นศูนย์กลางชุมชนเนี่ยนะคือผมตอนนี้ผมไม่อยากให้มองโลตัสเนี่ยว่าเป็นร้านหนึ่งนะแต่คำว่าโลตัสเนี่ยมันจะต่อยอดด้วยการเป็นที่เล่นที่กินที่อยู่ที่พักผ่อน อืม ซึ่งมันจะประกอบด้วยตัวศูนย์การค้านี่แหละ ที่จะสร้างให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะคือผมอยากให้จินตนาการนะครับอย่างที่บางนาเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นคือโลตัสแบบใหม่ที่ถูกดีไซน์ใหม่ ครับ ให้เหมาะกับวิถีชีวิตแบบใหม่ อย่าบอกว่ามันเหมาะกับคนที่มีรายได้สูงเลย เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันพรีเมียมแมสมากกว่านะครับ ด้านจะมีร้านอาหารมันจะมีฟิตเนสมันจะมีสถานบันเทิงสำหรับที่บันเทิงสำหรับเด็ก ครับ นะฮะมันมีกิจกรรม อืม เนี่ยต่อเนื่อง อืม อันนั้นคือภาพของความเป็นศูนย์กลางชุมชนการเข้าไปจับจ่ายซื้อของในโลตัสเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเป็นแค่ช้อปปิ้ง ครับ แต่เรามองในเรื่องของฟันในเรื่องของเอนเตอร์เทนเมนต์ในเรื่องของการเป็นศูนย์กลางของชุมชนนั้นด้วย ครับ อันนี้คือภาพสุดท้ายที่เราจะเพ้นภาพให้เห็น อืม นะฮะ แต่ตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็มีห้างใหญ่ ๆ ที่เป็นคู่แข่งเรา เยอะเหมือนกัน ครับ มันจะคุ้มไหมครับกับการไป ค ล ง งทุนตรงนั้น คงไม่มีที่ไหนในกรุงเทพที่ไม่มีห้างใหญ่แล้ว อืม ถึงแม้ว่าไม่มีในปัจจุบันก็มีในอนาคต ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเรากลัวการแข่งขันเราก็คงไม่ต้องไปที่ไหนแล้ว อืมอืม เพียงแต่ว่าผมว่าจุดที่ว่าเราจะดีไซน์ตรงนี้ออกมาเนี่ยให้มันแตกต่างและให้มันตอบโจทย์ใครได้ดีกว่ากัน ครับ ผมว่าความได้เปรียบของโลเคชันนี้เนี่ยเนื่องจากมันไม่ได้ใหญ่มากนะ อืม พอมันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมันไม่ได้ต้องการทับฟิกเป็นแสนนะครับ เพื่อทำให้ห้างมันอยู่ได้ ครับ แต่เราต้องการทับฟิกแค่ 30,000 กว่าคน อืม ถ้า 30,000 กว่าคนเนี่ยคนที่อยู่อาศัยตรงข้างๆเราเลยนะถ้าบอกว่าคนอยู่เต็มนะ10,000 กว่า อืม ออฟฟิศถึง 5,000 มันมีทับฟิกของมันเองที่มันรองรับอยู่แล้ว
นะแล้วก็เราสามารถได้ดึงคนเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นความท้าทายเชิงธุรกิจที่เกิดได้ในทุกย่านนะไม่ใช่แค่ย่านบางนาแต่แล้วก็ยินดีที่จะปรับปรุงรูปแบบเนี่ยให้ตอบโจทย์ลูกค้าในชุมชนนั้นๆให้ดีที่สุดครับ ครับผม ครับมันมีอีกเรื่องขออนุญาตตกค้างเรื่องหนึ่งก็พอดีมันมีการตั้งคำถามมาในผู้ชมด้วยนะฮะ ครับ ว่าได้มีการพูดคุยกันในกลุ่มไหมว่าดีลนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยให้บริษัทแม่ก็คือ CP Group เนี่ยทำรายการก็ได้ทำไมต้องมาตกที่ตัวของ CP Act เพราะว่าถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยมันกลายว่าเหมือนกับว่าเป็นแน่นอนแล้วมันจะถูกตั้งคำถามเยอะเพราะบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้ก็ถูกตั้งคำถามทำไมไม่ใช้บริษัทที่เป็นในกลุ่มของ CP ทำตรงนี้มองยังไงครับ คือผมก็เลยมองว่าแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับยุทธศาสตร์ของ CP Group ไงคือผมก็กลับไปที่แรกนะครับ ไอ้ที่เราพิจารณาตรงเนี้ยเพราะมันเชื่อมโยงกับจุดยุทธศาสตร์ของ CP Extra ครับ ใช่ไหมครับเราถึงพิจารณานะครับคือผมว่าเราก็ยังพยายามเชื่อมโยงว่าไอ้เรื่องเนี้ย ครับ มันเป็นเรื่องต้องช่วยเหลือก่อน ครับ แล้วค่อยมาทำดีล อืม แต่จริงๆไม่ใช่เลยต้องอย่างนี้นะ คือดีลเนี่ยมันถูก evaluate อย่างต่อเนื่องก่อนนะครับและอันนี้คือยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับ AXA ครับ มาเลยเป็น AXA ครับ นะครับ นะครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็มีประเด็นหนึ่งที่ทาถมเข้ามาอย่างซีพีเอต้านั่นคือเรื่องของธรรมาภิบาล ครับ และดูเหมือนว่าหลายๆ กลุ่มสถาบันการเงินกองทุนต่างๆเขากำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ คุณสมพงษ์จะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นธรรมาภิบาลเรื่องนี้ยังไงดีฮะ คือผมก็เรียนนะฮะอย่างที่ว่าเนี่ยคือประเด็นของการพิจารณาเนี่ยก็ยังกลับไปว่าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของการพิจารณาของการลงทุน ซึ่งเป็นการทำงานโดยปกติ ครับ กระบวนการของเราโปร่งใสครับ อืม ต้องบอกอย่างนี้นะครับมีการตรวจสอบนะมีกระบวนการพิจารณาการลงทุน มีการประเมินนะทรัพย์สินเนี่ยที่ถูกต้องตามกระบวนการทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะคำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือการทำให้โปร่งใสทำให้ตรวจสอบได้ ครับ นะครับและก็ตอบโจทย์ไม่ได้บอกว่าเอื้อประโยชน์ แล้วเราก็ไม่ได้เอื้อประโยชน์นะต้องบอกว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของผู้ถือหุ้นนะครับเป็นหลักประโยชน์ของบริษัทเป็นหลัก ครับ นั่นคือ intention ตั้งแต่ต้น อืม แต่ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าอาจจะด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดที่มีหลายเรื่อง ครับ เอามาเชื่อมโยงกันทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นการเชื่อมโยงจากสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง ครับ กับสิ่งที่แบบมีการพูดคุยกัน ครับ นะแล้วก็คิดว่ามันต่อเนื่องกัน อืม นะอันนี้คือในมุมมองของผมนะครับ ครับ โอเคฮะกลับมาที่โรตัสอีกสักทีว่าไทม์ไลน์เมื่อสักครู่นี้ก็คือปี69ที่จะเริ่มเปิดถูกไหมฮะ69 2569คือ2026 ใช่ครับ 2026 คืออย่างนี้ครับปีหน้าเนี่ยเรายังต้องก่อสร้างอีกทั้งปี ใช่ก็คือ 8,000 ที่เราลงทุน ฮะ ก็คือส่วนหนึ่งที่ซื้อถูกไหมฮะ ใช่ครับ แล้วก็เราอาจจะต้องลงทุนเพิ่มอีก บาไม่เกิน 7,000 ล้านประมาณนะครับประมาณ 15,000 ล้านทั้งหมด 15,000 ล้านก็คือใช้ในช่วงปีหน้า แล้วก็ไทม์ไลน์สำคัญคือปีถัดไปคือปี69 ใช่ครับ ก็จะเริ่ม เปิดดำเนินการ เปิดดำเนินการ แล้วก็เริ่มที่จะเห็นดอกออกผลเนี่ยก็คือปี 69 เราก็จะเห็นเงิน เริ่ม สด ละ บวกแล้วครับ เห็น พอมีค่าเช่าเข้าเนี่ย ฮะ ร้านโลตัสเปิดทำการเนี่ย ครับ ตัวกระแสเงินสดก็จะบวก จะมาละจะมาละ แต่ถ้าเราพูดกำไรสุทธิ ครับ นะครับ อืม ปีถัดไป เพราะฉะนั้นโอเคละมันอาจจะทำให้หลายคนก็เป็นห่วงว่าปีหน้าเนี่ยมันอาจจะมีอย่างที่คุณสมพงษ์พูดถึงครับว่าโอเคเลยมันอาจจะเนื่องจากว่าเราใช้เงินลงทุนมันอาจจะมีเรื่องภาระดอกเบี้ยขึ้นมา อาจจะกระทบต่อกำไรสุทธิประมาณ 2-3% โดยประมาณ แต่ว่าในปี 69เนี่ยพอเริ่มเปิดปุ๊บมันเริ่มจะเห็นกลับมาละแต่ถ้าดูแล้วในแง่ของอินคัมก็จะเกิดขึ้นมาเรามีเป้าหมายเรื่องของการเบรกอีเวนต์ตัวนี้สักปีไหนฮะจุดลงทุนจริงๆเท่าที่เราตั้งเป้าไว้ คือถ้าบอกว่าเบรกอีเวนต์ก็คือแคชบวกก็คือปีแรกนะ ปีแรกแคชบวกเลย ใช่ครับ ในแง่ของแคช ใช่ครับในแง่ของจุดกลุ่มตัวคือ ครับ พูดตรงๆเราคือตัวบริษัทเนี่ยตัว Habitat เองนะเลี้ยงตัวเองได้ มีเงินเข้าเงินออก ครับ ดุลกันเป็นบวกปีแรก ปีแรกเลย ใช่ ก็คือ ปี ปี แรก 69 ใช่ครับ คือประมาณแล้วก็แน่นอนก็ส่งไปถึงตัวของแม่ก็คือตัว CP Act ก็อาจจะ ใช่ครับ แม่อาจจะไม่ต้องรับรู้เรื่องของที่จะต้องเป็นตัวลดทอนกำไร 2-3 เซนอันนี้ก็จะหายไปประมาณนั้น คือถ้าเราทำได้ดีกว่านั้นนะครับ
การลดทอนกำไรเนี่ยก็จะน้อยลง หรือเราสามารถ ครับ บริหารจัดการเรื่องดอกเบี้ยได้ อืม คืออย่างนี้นะอันนี้ ครับ มันเป็นแผนธุรกิจเนาะ ฮะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ ครับ เม็ดเงินที่เราใช้ในการหมุนเวียนเนี่ย อืม เรามีเงินเข้าเงินออกทุกวัน ซึ่ง ครับ ตัวเนี้ยมันก็ใช้เป็นแหล่งเงินทุนในการที่จะอินเจ c t ในการลงทุน อ๋อ นะฮะ ใช้เงินของ ซึ่ง ตัวเอง เรามองอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ถ้าเรากู้อ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้ามันก็เป็นไปได้ว่าเรามีเงินสดที่สามารถใส่ได้แล้วไม่ต้องกู้ภาระดอกเบี้ยมันก็จะน้อยลง อ๋อขึ้นอยู่ว่าเราจะวางแผนการเงินยังไง ครับ ในส่วนตรงนั้น ผมครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเราเป็นน้องใหม่ตรงพื้นที่ตรงนั้นอย่างที่คุณสมพงษ์บอกว่า เอ๊ะตรงนี้กังวลไหมคู่แข่งเราไม่ว่าจะเป็นแม่กะบางนา หรือจะมีบางกอกแบงคอกมอที่จะเกิดขึ้นในย่านนั้นเนี่ยเอ๊ะตรงนี้เนี่ยประเมินสถานการณ์คู่แข่งตัวนี้อย่างไรบ้างครับ คือบอกว่าไม่กังวลก็คงเหมือนโกหกเนาะ ครับ คือเราก็ต้องดูคู่แข่งรอบๆเพราะว่าไม่กับบางนาเขาก็มีความเป็นแมสของเขาขนาดใหญ่มาก เขาก็ต้องการคนเนี่ยที่เขาไปเลี้ยงศูนย์ของเขาเยอะมาก เข้าเยอะ เนาะ ครับ แบงคอกมอลก็ยังก่อสร้างอยู่นะ อืม ก็ยังต้องดูว่าจะแลนด์ยังไงนะ อืม เราอยู่ตรงกลางพอดี ความที่เราเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยเราไม่ได้ใหญ่มาก เราไม่ได้เล็กมาก อืม เรามีความเป็นศูนย์กลางชุมชนเนี่ยสูง ครับ นะฮะผมว่ามันก็จะได้ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้าเป้าหมาย อืม นะที่ชัดเจน อืม นะแล้วอย่างที่เรียนเนี่ยศูนย์นี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้ถ้ามีทัฟฟิตประมาณ 30,000 กว่า อืมนะ ซึ่งก็น่าจะทำได้ครับ อืมน่าจะทำได้นะค ครั รับบ ผม เอานะฮะไหนๆก็ชัดเจนนะผมว่าผมก็ถามเต็มที่แล้วก็คุณสมพงษ์ก็ตอบรายละเอียดมาคำถามสุดท้ายนิดหนึ่งฮะมันมีก่อนหน้านี้ทางนายกสมาคมบรจ ครับ เขาบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีการหารือกันจะมีการเชิญทางฝ่ายบริหารของทาง CPX เข้าไปชี้แจงด้วยเอ๊ะตรงนี้นี่เขาคอนเฟิร์มมาอย่างไรบ้างครับตัวนี้ฮะล่าสุด ก็เห็นหนังสือเชิญนะครับ หนังสือเชิญ ก็เห็นหนังสือเชิญ แต่ยังไม่กำหนดวันใช่ไหมกำหนดวัน ตอนนี้มีกำหนดวันที่จะมีการชี้แจงหรือพูดคุยกับทางบลจเพื่อทำความเข้าใจตรงนี้วันไหนอะครับ ก็เดี๋ยวให้ทางสมาคมบจเขาเป็นคนกำหนดวันมาดีกว่าครับ อ๋อคือเราพร้อมวันไหนก็ได้ ครับผม แต่ว่า ครับผม ตอนนี้ก็คือว่าได้รับหนังสือละ ครับ แต่ก็ ผม ร ได้ อ ครับ คอนเฟิร์มวันว่าจะเป็นวันไหน ใช่ครับผม นะครับ ก็เชื่อว่าน่าสามารถชี้แจงได้ถูกไหมฮะ ก็อย่างที่ผมว่ามันไม่ได้เป็นธุรกรรมมำพางอะไรไว้อะเนาะ อ่า คือก็สามารถชี้แจงได้ครับว่า ครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างนี้ อืม เนาะ ครับ คือมันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงกับเป็นเรื่องของมุมมอง อ่า คือมุมมองเนี่ยผมก็คงห้ามใครมอง ไม่ได้ ไม่ได้ แต่หน้าที่ของฝ่ายบริหารเราเนี่ยคือเราก็ชี้แจงข้อเท็จจริงให้สังคมรับทราบอะนะครับ ครับ ให้ทุกท่านรับทราบว่าเจตนารมณ์ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุนล้วนๆนะแล้วถ้าบอกว่าเดาว่าการลงทุนนี้เนี่ยเป็นการลงทุนที่ไม่ตรงกับจุดยุทธศาสตร์ผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่นะครับเป็นการต้องลงทุนตามวิธีปกติที่เราต่อยอดธุรกิจตามยุทธศาสตร์ของเรานะครับ ไปข้างหน้า ครับ แล้วก็เชื่อว่าเราก็มีกระบวนการที่โปร่งใสนะครับ ครับ ตรวจสอบได้ว่าเราก็ไม่ได้บอกโอ้โหแบบไปซื้อราคา แบบโอ้ใครอยากขายเท่าไหร่เราก็ซื้อคงไม่ใช่นะฮะแล้วก็มีกระบวนการการขออนุมัติอะไรเนี่ยครบถ้วนครับ ก็ถ้าเกิดกรตให้ชี้แจงก็พร้อมทุกอย่าง ใช่ มี ครั เอบ กสารหลักฐานพร้อมเรียบร้อย ครับผม ครับผมสุดท้ายนี้มีแฟนคลับของโลตัสของสวิต้าถามมาว่าเราจะสู้ตรงนั้นไหวใช่ไหมครับ ห้างใหญ่ๆเยอะมาก ไว้แน่นอนนะฮะแต่ต้องบอกว่าแฟนคลับจริงก็ต้องไปช่วยกันช้อปปิ้ง ครับ ก็ต้องช่วยกันเข้าไปใช้บริการเนี่ยคือหน้าที่ผมพยายามทำดีที่สุดนะ อืม ฟังเสียงลูกค้า ฟังเสียงผู้คนที่อยู่ในชุมชนนั้นเนี่ยแล้วเราดีไซน์ศูนย์การค้าเนี่ยให้เหมาะกับคนในชุมชนนั้น อืม ผมว่าการดีไซน์ของ Habitat ตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาตอบโจทย์เนี่ยไปได้เยอะ ครับ การที่ AXA เข้าไปมันต่อยอด แล้วมันจะทำให้มันเป็นศูนย์การค้าที่แตกต่าง อืม นะและมันจะสามารถที่จะตอบโจทย์นะให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนบริเวณบางนาเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะอันนั้นคือหลักการแล้วก็ความตั้งใจของเรานะครับก็จะพยายามทำดีที่สุดครับ ครับนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมพงษ์มากนะครับ ครับผม ที่แน่นอนนะฮะมาให้ผมเชื่อว่าเป็นรายการแรกนะในแง่ของการมาให้ข้อมูล ฮะ ที่แรกเลยนะครับก็ ครับ ถือว่า ก็ยินดีครับ ครับ ยินดีครับ นะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะค ครับ รับ ผม ขอบคุณ ขอบคุณครับ ครับผม